คุณรู้หรือไม่ขยะในท้องทะเลมาจากไหน20% ของขยะในท้องทะเลเกิดมาจากกิจกรรมทางทะเลแต่ส่วนที่เหลืออีก 80% นั้นเกิดมาจากกิจกรรมบนบกจากพวกเราทุกคนทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจทิ้งขยะให้ถูกที่จุดเริ่มต้นเล็กเริ่มได้ที่ตัวเรา